ที่จะท่านสามารถที่จะจ่ายเงินผ่านเซเว่นได้ ATM ก็ได้ด้วยครับหรือไม่จำเป็นต้องมีบัตรเครดิตก็จองเดินทางได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่ามิสเตอร์เซียจะลองชิมดูว่าของนกแอร์เนี่ยอาหารของเครื่องบินเขาอร่อยหรือเปล่าครับสักแปลกเลยนะครับเครื่องออกตอนบ่ายโมง20นะบางคนอาจจะไม่ได้กินข้าวมาอาจจะหิวชิมครับ